สวัสดีเพื่อนซีผู้ฟังทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ค่ะสวัสดีครับผม วันนี้เราเปิดรายการด้วยหัวข้อที่แบบน่าตื่นเต้นมากนะคะคือ Com7 Q169 กำไรพุ่ง 1.2 พันล้านโต 25%ชำแหละร่างคอง IT และจุดรับแนวรับประการหินค่ะโหแค่ชื่อหัวข้อก็เดือดแล้วนะครับเนี่ยใช่ค่ะคือเวลาเราเปิดดูเรดาร์สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยภาพที่เห็นมันมักจะเป็นแบบพายุสีแดงฝนตกหนักหนี้ครัวเรือนก็สูงปรี๊ดกำลังซื้อก็หดตัวนะคะ อือฮึสภาพแวดล้อมระดับมหาภาคตอนนี้มันส่งสัญญาณเตือนภัยชัดเจนจริงๆครับ ใช่เลยค่ะ คือถ้าเป็นธุรกิจค้าปลีกทั่วไป ภาพจำคือต้องเตรียมตอกตะปูปิดหน้าต่าง รัดเข็มขัดกันสุดชีวิตแล้วอะค่ะ แบบว่าต้องประคองตัวให้รอดไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แต่ว่าพอเรามากางรายงานผลประกอบการไตรมาส1ปี 2569 ของ Com7 เนี่ยปรากฏว่าเหมือนเขามีพระอาทิตย์ส่วนตัวส่องสว่างอยู่บริษัทเดียวเลยค่ะ อ้าวทำไมล่ะครับ ตัวเลขมันออกมาเป็นยังไงครับ คือกำไรสุทธิเขาทะยานขึ้นไปถึง 1,226.18 ล้านบาท เติบโตขึ้น 25.04%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะคะ หูโต 25% ในยุคที่คนไม่ค่อยใช้เงินเนี่ยนะ ฮะนี่แหละค่ะภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ เราจะเอาข้อมูลจากรายงานฉบับเต็มแล้วก็บทวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำทั้ง Globex Financier และ UOB Kay Hian มาชำแหละกันให้เห็นเลยค่ะ คือเราจะมาดูกันใช่ไหมครับว่ากลไกอะไรที่ทำให้ Com7 ไม่ใช่แค่ร้านขายคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ คือสิ่งที่ดึงดูดความสนใจที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรที่โตส่วนทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วมันคืออะไรคะ มันคือวิธีการที่เขาใช้สร้างกำไรก้อนนั้นนะครับ คือสินค้าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถูกๆอะเนาะ จริงค่ะ แพงขึ้นทุกปี ครับ ทีนี้พอเราเจาะลึก The Profit Surprise ก้อนนี้เนี่ยดูที่กำไรปกติหรือ Core Profit ของเขาที่หักรายการพิเศษออกไปแล้วอะครับ ปรากฏว่ามันโตโดดเด่นถึงประมาณ 27%แบบปีต่อปีเลยนะคะ โห2 เด้งเลยนะคะเนี่ยโตแรงกว่ารายได้อีก ใช่ครับ และจุดที่น่าตกใจมากคือ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ของเขาเนี่ยรักษาระดับไปแตะ 14% ได้ ซึ่งรายงานระบุว่าเป็นจุดสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2022 เลย คือตอนนี้ทั่วโลกเขากำลังเจอกับภาวะที่นักวิเคราะห์เรียกว่า minflation ไม่ใช่เหรอคือต้นทุนชิปหน่วยความจำมันแพงขึ้นมากๆ แล้วในเมื่อต้นทุนมันสูงปรี๊ดขนาดนั้นเขาทำกำไรระดับสูงสุดในรอบหลายปีได้ยังไงครับเนี่ย ในหลักการค้าขายเนี่ยถ้าต้นทุนสินค้าหลักสูงขึ้น แล้วคุณปรับราคาหน้าร้านตามไม่ทัน margin มันก็ควรจะหดถูกไหมคะ ฮะใช่ครับ กำไรก็ต้องบางลง แต่วิธีที่ Com7 ใช้รับมือเนี่ยเขาเรียกว่า Margin Mastery ครับ คือเขาไม่ได้ดันแค่ยอดขายสินค้าหลักที่ต้นทุนพุ่งอย่างเดียว แล้วเขาขายอะไรล่ะคะ เขาใช้กลยุทธ์ปรับ Product Mix ครับ คือหันมาเน้นผลักดันสินค้าที่มี Margin สูงปรี๊ดแทน อ๋อ พวกอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้เหรอคะ เป๊ะเลยครับ พวก Accessories ต่างๆ แล้วก็มีการปั้นแบรนด์ Private Label ของตัวเองอย่าง Case Club ด้วย ซึ่งพอทำแบรนด์เองก็ไม่ต้องไปแบ่งกำไรให้คนกลางใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มงานบริการอย่าง iCare อีก ที่แทบจะไม่มีต้นทุนค่าสินค้าเลย มีแต่ค่าบริการล้วน อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ปกติเวลาต้นทุนเนื้อวากิวแพงขึ้น ร้านอาหารทั่วไปมักจะกำไรหดหายไปเลย ๆ ใช่ครับ ต้องแบกต้นทุนเนื้อที่แพงขึ้น แต่ Com7 เนี่ยเหมือนเขารู้ว่าเมนูสเต็กหลักต้นทุนมันแพง ก็เลยให้พนักงานเชียร์ขายเครื่องดื่มคราฟต์หรือไม่ก็พวกทรัฟเฟิลฟรายสูตรพิเศษของร้านแทน เห็นภาพชัดเลยครับ ใช่ไหมคะ ซึ่งของพวกเนี้ยต้นทุนนิดเดียวแต่กำไรดีกว่ามาก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ผมขอตั้งข้อสังเกตแย้งนิดนึง ได้ครับว่ามาเลย การที่กำไรโตเร็วกว่ารายได้แบบเนี้ยมันแปลว่าตอนเนี้ย Com7 แค่รีดไขมันส่วนเกิน บีบต้นทุนหลังบ้านออกไปจนหมดแม็กซ์แล้วหรือเปล่าคะ หมายถึงว่าลดต้นทุนจนตันแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ คือถ้าลดต้นทุนจนตันแล้วเนี่ยอนาคตจะไปเอาการเติบโตของกำไรจากไหนมาอีกคะ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบมากครับ คือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงเนี่ย ในทางธุรกิจมันคือกลไกที่เรียกว่า operating leverage operating leverage นี่คือยังไงนะคะ ขอภาษาคนธรรมดานิดนึงค่ะ ได้ครับ คือพอเขาจ่ายค่าเช่าที่กับเงินเดือนพนักงาน ครอบคลุมจุดคุ้มทุนไปหมดแล้วเนี่ย รายได้ทุกบาทที่เพิ่มเข้ามาหลังจากนั้น มันจะไหลเข้ากระเป๋าเป็นกำไรแบบเต็มๆเลยครับ
อ๋ออ๋อคือต้นทุนคงที่มันเล็กลงเมื่อเทียบกับรายได้ที่ก้อนใหญ่ขึ้นกำไรก็เลยกระโดด ใช่เลยครับ แต่ตอบคำถามที่ว่าเขารีดไขมันไปหมดหรือยัง ข้อมูลจาก Financier ชี้เห็นว่าโครงสร้างกำไรเขากำลังเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนยังไงคะ คือตอนนี้สัดส่วนกำไรจากธุรกิจ non-retail หรือธุรกิจที่ไม่ใช่การค้าปลีกแบบตั้งเดิมเนี่ยมันขยับขึ้นมาแล้วครับ อย่างพวกสินเชื่อยูฟันหรือประกัน i care อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ กลุ่มนี้ขยับมาคิดเป็น 25-30% ของกำไรสุทธิทั้งหมดแล้ว ธุรกิจกลุ่มนี้แหละครับที่เป็นเหมือน margin stabilizer หรือโล่กันชนให้บริษัท ทำให้ไม่ต้องพึ่งพามาจิ้นบางๆจากการขายฮาร์ดแวร์อย่างเดียว ใช่ครับ โล่กันชนพวกนี้แหละคือตัวแบกกำไรที่แท้จริง โอเคค่ะ เข้าใจเลย แต่ว่านะคะถึงบริการเสริมจะกำไรดียังไง คุณก็ต้องมีคนเดินเข้ามากินสเต็กในร้านก่อนอยู่ดีปะคะ อ่ะฮะ ก็จริงครับ ท้ายที่สุดธุรกิจเขาก็ยังต้องพึ่งการขายสินค้าหลักอย่างคอมพิวเตอร์และมือถือคำถามคือมันจะมีสตอรี่อะไรมาขับเคลื่อนยอดขายก้อนใหญ่ตรงนี้ค่ะ ถ้าดูจากรายงานเนี่ยคำตอบมันชี้ไปที่คลื่นสึนามิลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวเลยครับ คลื่นอะไรคะ เรากำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของวัฏจักรการเปลี่ยนอุปกรณ์ไอทีหรือ replacement cycle ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษครับ นั่นก็คือการมาถึงของ AI PC ครับ หุย AIPC มันจะมาแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ข้อมูลจาก Gartner และ IDC ประเมินเลยนะครับว่า AI PC จะกินสัดส่วนพุ่งไปถึง 55% ของตลาดคอมพิวเตอร์รวมภายในสิ้นปี 2026 เลยครับ โห จากปี 2025 ที่คาดไว้แค่ 31%เนี่ยนะคะ กระโดดไป 55%เลย ใช่ครับ โตแบบก้าวกระโดดมาก แต่เดี๋ยวนะคะ ทำไมจู่ๆ คนถึงจะต้องแห่กันไปเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ล่ะคะ แค่เพราะมันแปะป้ายว่า AI เหรอคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความอยากได้เทคโนโลยีใหม่ครับ แต่มันคือไฟบังคับเลย อ้าว บังคับยังไงคะ ตัวเร่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคือการสิ้นสุดการสนับสนุนระบบปฏิบัติการ Windows 10 ในเดือนตุลาคม 2025 ครับ อ๋อ หมายความว่าระบบความปลอดภัยจะไม่อัปเดตแล้วใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ ซึ่งสำหรับบริษัทและองค์กรเนี่ยนี่คือความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้เลย เขาถูกบังคับให้ต้องโละเครื่องเก่าทิ้ง แล้วอัปเกรดเครื่องใหม่ทั้งบริษัทครับ เข้าใจเลยค่ะ ภาพชัดมาก มันเหมือนเซิร์ฟเวอร์ควบคุมการบินเวอร์ชั่นเก่ากำลังจะถูกปิดตายอะค่ะ ทุกคนก็เลยโดนบังคับให้ซื้อตั๋วเครื่องบินใบใหม่เพื่อไปต่อ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และในเมื่อทุกคนต้องซื้อตั๋วใหม่แน่ๆ อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ก็เลยเสนอขายตั๋วชั้นธุรกิจหรือ business class ซึ่งก็คือ AI PC ที่มันฉลาดขึ้น เร็วขึ้น ให้คนยอมกัดฟันจ่ายแพงกว่าไปเลย ใช่เลยครับ และตรงนี้แหละที่อธิบายว่าทำไมกำไรถึงพุ่ง แม้ว่าทาง IDC จะบอกว่ายอดจัดส่ง PC ในเอเชียแปซิฟิกอาจจะลดลงในแง่จำนวนเครื่องนะครับ อ้าวจำนวนเครื่องลดลงแล้วกำไรจะพุ่งได้ไงคะ จุดพลิกผันมันอยู่ที่ ASP หรือ Average Selling Price ราคาขายเฉลี่ยครับ คือราคาของ AI PC เนี่ยมันสูงกว่า PC ทั่วไปแบบก้าวกระโดดเลย อ๋อ ขายของน้อยชิ้นลง แต่ชิ้นหนึ่งมันแพงขึ้นมาก ก็เลยชดเชยยอดที่หายไปได้ แถมดันยอดขายรวมให้โตได้อีก ถูกต้องครับ มูลค่าต่อเครื่องที่สูงลิ่วตรงนี้แหละ ที่ดันยอดขายให้คอม7 แต่ตรงนี้ขอท้วงติงแรงๆเลยนะคะ คุณผู้เชี่ยวชาญ ครับว่ามาครับ ราคาขายเฉลี่ยที่สูงขึ้น มันก็แปลตรงตัวว่าของมันแพงขึ้นถูกไหมคะ ใช่ครับ แล้วในสภาพเศรษฐกิจภาพรวมที่แบบว่าหนี้ครัวเรือนปาเข้าไป 90% ของ GDP ข้าวของก็แพง คนทั่วไปจะมีเงินก้อนไปรูดบัตรซื้อ AI PC หรือเปลี่ยน iPhone รุ่นใหม่ๆ ได้จริงๆหรอคะ โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนที่ลึกซึ้งที่สุดของวิกฤตนี้เลยครับ ยังไงคะ คือถ้าคอม7เป็นแค่ผู้จัดจำหน่ายแบบเดิมๆเนี่ยคำถามของคุณจะเป็นกำแพงที่ข้ามไม่ได้เลยครับ ยอดขายคงร่วงกล่าวไปแล้ว แล้วเขาแก้เกมยังไงล่ะคะ ผู้บริหารเขารู้ดีครับว่าเรื่องกำลังซื้อคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด เขาเลยสร้างกุญแจผีขึ้นมาไขปัญหานี้ครับนำไปสู่อาวุธลับที่รายงานเรียกว่า finance mode หรือป้อมประการทางการเงิน อ๋อ ธุรกิจสินเชื่อยูฟันภายใต้บริษัท Thunderfin นั่นเอง ใช่เลยครับ ในขณะที่ธนาคารใหญ่ๆ ตอนนี้พากันดึงสะพานข้ามคูเมืองขึ้น ปฏิเสธการปล่อยสินเชื่อเพราะกลัวหนี้เสียกันหมด คือคอมเซเว่นกลับสร้างสะพานส่วนตัวให้ลูกค้าเดินข้ามกำแพงราคามาหยิบของแพงๆ กลับบ้านได้ แถมขยายบริการครอบคลุมทั้ง iOS และ Android เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ตั้งแต่นักศึกษายันคนทำงานทุกทั่วไปเลย และความน่าทึ่งมันไม่ได้อยู่แค่การปล่อยกู้นะครับ
แล้วมันน่าทึ่งตรงไหนอีกคะ มันคือการควบคุมคุณภาพหนี้ครับ รายงานระบุว่าตัวเลขหนี้เสียหรือ NPL ของ U-Fund เนี่ยแตะอยู่ที่ระดับเพียง 1.1% เท่านั้นเองครับ ต่ำกว่า 2% อย่างชัดเจน ฮะ เดี๋ยวนะคะ 1.1% เนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงคะ ยุคนี้แบงก์ใหญ่ๆ ยังต้องตั้งสำรองหนี้เสียกันมหาศาล เขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนคะว่า ลูกค้ากลุ่มนี้จะไม่เบี้ยวหนี้ กลไกเบื้องหลังคือเทคโนโลยี Credit Scoring ที่ฉีกกฎเดิมๆครับ เขาใช้ Alternative Data หรือข้อมูลพฤติกรรมการซื้อที่เขามีในมือ อือหือ และที่เด็ดที่สุดคือเทคโนโลยี Device Locking หรือการล็อกอุปกรณ์ครับ อ๋อ หมายความว่าถ้าลูกค้าขาดส่งค่างวด สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ก็จะถูกล็อกจนใช้งานไม่ได้ กลายเป็นที่ทับกระดาษราคาแพงเลยเหรอคะ ใช่เลยครับ ลองคิดในมุมจิตวิทยานะครับ ระหว่างขาดส่งบัตรเครดิตทั่วไป กับขาดส่งค่างวดมือถือที่คุณต้องใช้ทำงาน ใช้เข้าแอปธนาคาร ใช้โซเชียลเนี่ย คุณจะยอมปล่อยให้อะไรโดนตัดก่อนกันครับ โห ชัดเจนเลยค่ะ มือถือคืออวัยวะที่ 33 ของมนุษย์ยุคนี้ไปแล้ว คือชีวิตพังแน่ถ้าไม่มีมัน คนยอมประหยัดค่าข้าวมารูดจ่ายค่างวดมือถือแน่นอน อือหือเห็นไหมครับ กลยุทธ์เนี้ยมันเปลี่ยนจากการแค่ประเมินความเสี่ยง ไปเป็นการบีบให้ความเสี่ยงแทบจะเกิดไม่ได้เลยครับ ฉลาดมากค่ะ คือเป็นการทำ transformation อย่างสมบูรณ์แบบเลย จากแค่คนจัดจำหน่าย กลายเป็นผู้ควบคุมกลไกการเข้าถึงสินค้าไปซะแล้ว ใช่ครับ U-Fund ไม่ใช่แค่แอปผ่อนของ แต่มันคือเครื่องมือพยุงวอลลุ่มยอดขาย แถมสร้างกระแสรายได้จากดอกเบี้ยที่มั่นคงด้วยนะครับ แล้วเวลามาผ่อนเครื่องก็เสนอขายประกัน iCare Insurance ควบไปด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ กินรวบครบวงจร ได้ทั้งยอดขายเครื่อง ดอกเบี้ย แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นประกันในบินเดียวเลย เงินล็อกความเสี่ยงอีก อือฮึครบเครื่องเลยครับ แต่ในฐานะที่เรามองหาโอกาสนะคะ ผมต้องถามเลยว่า แล้วมูลค่าของกิจการล่ะ ความยอดเยี่ยมพวกนี้มันสะท้อนไปในราคาหุ้นหรือยัง สรุปว่ามันถูกหรือแพงคะในสายตาตลาด เรามากางหน้าปัด valuation check กันเลยครับ จากข้อมูลล่าสุด ค่า PE หรือสัดส่วนราคาต่อกำไรของ Com7 เทรดกันอยู่ระดับประมาณ 13 เท่าครับ 13 เท่าเองเหรอคะ ใช่ครับ 13.8x ตามรายงาน ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีที่เคยทำได้ถึง 24 เท่าอยู่พอสมควรเลยครับ ต่ำกว่าคู่แข่งในภูมิภาคด้วยใช่ไหมคะ ฮะทั้งที่ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ ROE ของเขาทำได้สูงแต่ 37-42% เลยนะครับ สูงเป็นอันดับต้นๆเลย แล้วเรื่องปันผลล่ะคะ มีคาดการ dividend yield อยู่ในระดับน่าสนใจเลยครับ ที่ 4.6-4.8% ต่อปีครับ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้มีความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ยังไงครับ ถ้ากำไรปกติเติบโต 27%ป้อมประการการเงินกดหนี้เสียเหลือแค่ 1.1% แถม ROE ทะลุ 40% ทำไม PE มันถึงมากองอยู่ที่ 13 เท่าล่ะคะ ตลาดหุ้นปกติมันหูไวตาไวจะตาย ทำไมให้มูลค่าแค่นี้ มีความกังวลอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่เจาะลึกได้ตรงจุดมากครับ นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ price in การเติบโตเหล่านี้เข้าไปครับ อ๋อ หมายถึงยังไม่ได้เอาวงรอบ AIPC กับความสำเร็จของสินเชื่อไปคำนวณในราคาหุ้นเหรอคะ ใช่ครับ คนยังมอง Com7 ด้วยแว่นตาใบเดิม คือมองว่าเป็นแค่ร้านค้าปลีก IT ตามห้าง ที่ยอดขายต้องแกว่งตามกำลังซื้ออยู่ครับ ยังไม่ได้มองทะลุไปถึง platform การเงินเชิงเทคโนโลยีสินะคะ ถูกต้องครับ นี่แหละคือช่องว่างแห่งโอกาส สถาบันอย่าง Financial และ Globex ถึงให้คำแนะนำซื้อโดยวาง target price ไว้ในโซน 30-31 บาทครับ โห ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนี่มี upside เกือบ 30% เลยนะคะ ใช่ครับ น่าจับตามองมาก แล้วนอกจากธุรกิจหลักรายงานมีพูดถึงพวก S-curve หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาเสริมทับแร้ยาวบ้างไหมคะ มีการพูดถึงบริบทแวดล้อมเรื่อง EV7 ที่ทำรถเช่าและแท็กซี่ไฟฟ้า แล้วก็รุกตลาดโซลาร์เซลล์ด้วยครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตลาดนี้แข่งขันกันดุเดือดมากเนาะ ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่เครื่องยนต์หลักในระยะสั้น แต่เป็นการวางโครงสร้างเพื่อสตอรี่การเติบโตในอนาคตครับ โอเคค่ะ งั้นสำหรับสายกราฟ รายงานได้กลางหน้าปัดเทคนิคไว้ยังไงบ้างคะ เขาวางแนวรับสำคัญเป็นประการหิน ไว้ที่โซน 22.20 ถึง 22.40 บาทครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ ถือว่าฐานแข็งแกร่งมาก แล้วแนวต้านล่ะคะ แนวต้านที่ต้องจับตาคือ 23.50 บาทครับ ถ้าทะลุยืนเหนือนี้ได้ ก็เป็นการยืนยันสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวครับ ชัดเจนค่ะ กริปมาก ก่อนเราจะปิดท้ายการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ทางคุณผู้เชี่ยวชาญมีประเด็นอะไรอยากฝากให้คิดต่อยอดไหมคะ
มีครับ ลองจินตนาการดูนะครับ บริษัทที่เริ่มจากขายคอมพิวเตอร์หน้าร้าน แต่วันนี้เขามีข้อมูลการใช้งาน ข้อมูลพฤติกรรมซื้อของ แล้วก็ประวัติชำระเงินของลูกค้าผ่านระบบ U-Fund จนประเมินความเสี่ยงได้แม่นยำกว่าแบงก์ดั้งเดิมซะอีก ปลายทางของเขาอาจจะไม่ใช่แค่เบอร์หนึ่งวงการค้าปลีกไอทีแล้วนะครับ หุยแล้วจะเป็นอะไรล่ะคะ อาจจะกลายเป็นสถาบันการเงินที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบในอนาคตครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น วิธีการประเมินมูลค่าบริษัทนี้ต้องถูกเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับ โห เป็นมุมมองปิดท้ายที่แบบขยายภาพให้เห็นความเป็นไปได้มหาศาลเลยค่ะ จากตอนแรกที่ดูเหมือนเศรษฐกิจมีแต่เมฆหมอก วันนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่าธุรกิจที่พัฒนากล้ามเนื้อจนกลายเป็นร่างทองท่ามกลางวิกฤตได้เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ใช่เลยครับ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Insight AI Brief ของเราจนจบ และขอบคุณสำหรับยอด Super Thanks รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยสนับสนุนและขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ฝากกดติดตามและแชร์ข้อมูลนี้ต่อด้วยนะครับ เพื่อสังคมมุดงานร่างทองของเราครับ ใช่ค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้กังหน้าปัดเทคนิคหุ้นตัวไหนในพอร์ต สามารถส่งชื่อหุ้นกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมากางให้ชมแบบกริบๆในคลิปถัดไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ